안녕하세요. สวัสดีค่ะ 자, 우리 옆에 있는 분들하고도 반갑게 한번 인사 나눠보겠습니다. เราจะมาทักทายคนข้างๆเราด้วยนะคะ 네, 안녕하세요. สวัสดีค่ะ 사와디캅. 오늘 지금 이 시간 치앙마이에서는 하나님의 말씀이 전해지고 있습니다. ตอนนี้นะคะที่เคสจากเชียงใหม่นะคะกำลังประกาศข่าวประเสริฐอยู่ค่ะ 말씀 듣는 모든 분들이 그 마음을 열고 구원받을 수 있도록 우리가 함께 기도했으면 좋겠습니다. ก็ขอให้ทุกคนนะคะอธิษฐานให้คนที่มาเข้าร่วมฟังสัมมนาในครั้งนี้นะคะเปิดใจและได้รับความรอดในครั้งนี้ค่ะ 함께 기도하겠습니다. อธิษฐานร่วมกันค่ะ 우주 만물을 창조하신 살아계신 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าผู้ทรงประชนผู้ทรงสร้างจักรวาลทั้งปวง 영원히 죽어서 멸망당할 수밖에 없었던 저희들을 예수님 십자가의 피로 구원하여 주시고 하나님 자녀 삼아 주신 그 크신 사랑을 인하여 감사를 드립니다. ขอบคุณสำหรับความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่ทรงช่วยเราให้รอดด้วยพระโลหิตของพระเยซูบนไม้กางเขนและรับเราเป็นบุตรของพระเจ้า 오늘 토요일 형제 자매님들이 하나님의 말씀과 교제 앞에 모였습니다. ในวันนี้วันเสาร์พวกเรามารวมตัวกันอยู่ต่อหน้าพระเจ้าของพระเจ้า 이 시간 함께하여 주시고 각 사람에게 필요한 말씀과 교훈을 더하여 주시옵소서. ขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับพวกเราทุกคนและทรงมอบพระวจนะที่จำเป็นให้แก่จิตใจของเราแต่ละคนด้วยเถิด 또한 지금 치앙마이에서는 하나님의 복음의 말씀이 전해지고 있습니다. และในตอนนี้ที่เชียงใหม่กำลังประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้า 말씀을 전하시는 이종성 목사님 그리고 이경준 목사님에게 지혜와 능력을 더하여 주시옵소서. ขอพระองค์ทรงมอบประทานสติปัญญาและพละกำลังให้แก่ผู้ประกาศอาจารย์อีคองจุนและอาจารย์อีจงซอง 선포되는 말씀을 통해서 듣는 자들이 다 구원받을 수 있도록 도와주시옵소서. และขอพระเจ้าทรงช่วยให้คนทุกคนที่ได้ฟังพระวจนะของพระองค์ได้รับความรอดด้วยเถิด 이 시간 온전히 하나님께 맡겨드립니다. ในช่วงเวลานี้เราขอฝากไว้กับพระเจ้า 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราอธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา 아멘. 함께 성경 찾겠습니다. เราจะเปิดหาพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะ 네, 룻기 1장 16절 말씀입니다. นางรูธบทที่1ข้อที่16ค่ะ 룻기 1장 16절입니다. นางรูธบทที่1ข้อที่16ค่ะ 찾으셨으면 같이 읽겠습니다. ถ้าเปิดเจอแล้วเราจะอ่านพร้อมกันนะคะ แต่รูธตอบว่า ขอแม่อย่าวิงวอนให้ลูกจากแม่หรือเลิกตามแม่กลับไปเลย เพราะแม่จะไปไหนลูกจะไปด้วย และแม่จะอาศัยอยู่ที่ไหน ลูกก็จะอยู่ที่นั่นด้วย ชนชาติของแม่จะเป็นชนชาติของลูก และพระเจ้าของแม่ก็จะเป็นพระเจ้าของลูก 우리는 룻기를 배우고 있습니다. ตอนนี้นะคะเรากำลังเรียนกันอยู่ในพระธรรมนางรูธค่ะ 이 룻기는요, 우리 사사 시대를 배경으로 하고 있죠. คือนางรูธนะคะอยู่ในช่วงยุคสมัยผู้วินิจฉัยค่ะ 하나님께서 참되신 왕인데 사람들이 하나님의 말씀을 따라 행하지 않고 자기 생각을 따라 자기 소견대로 행했었습니다. ก็คือเป็นยุคสมัยที่พระเจ้านะคะเป็นกษัตริย์ของพวกเขาแต่พวกเขากลับทำตามใจของตัวเองไม่ทำตามพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 엘리멜렉의 가족도 하나님께서 있으라 한 가나안 땅을 떠나 이 기근을 피해서 이 모압 땅으로 떠났었습니다. และครอบครัวของเอลิเมเลกเองนะคะก็เพราะว่าความกันดารอาหารจึงละทิ้งแผ่นดินพันธสัญญาคานาอันของพระเจ้าไปดินแดนโมอับดินแดนต่างชาติค่ะ 이 육신의 어려움을 피해서 떠났더니 그곳에는요 영적인 기근이 있었고 그곳은 더 어려운 일들이 있었습니다. เพราะว่าหลีกหนีความกันดารทางด้านร่างกายไปนะคะแต่กลับทำให้เจอกับความยากลำบากทางด้านจิตวิญญาณแทนค่ะ 잘 살려고 하나님이 말씀하신 땅 그 땅을 떠나갔는데 오히려 엘리멜렉과 그 두 아들은 모압 땅에서 생을 마감하게 됩니다. ด้วยความที่ละทิ้งแผ่นดินพันธสัญญาของพระเจ้าไปนะคะทำให้พวกเขานะคะสิ้นชีวิตที่ในดินแดนต่างชาติค่ะรวมถึงลูกชาย2คนด้วยค่ะ 이 나오미는 이제 비로소 깨닫고 자기 땅 하나님이 말씀하신 약속의 땅 가나안으로 돌아오게 됩니다. แต่ส่วนนาโอมีนะคะกลับตัวกลับใจได้นะคะรีบกลับไปที่ดินแดนคานาอันแผ่นดินแห่งพันธสัญญาของพระเจ้าค่ะ 이 나오미에게는 며느리가 2명 있었죠.
คือนาโอมีนะคะเคยมีบุตรชายสองคนค่ะ 이 며느리도 이 둘이 있었습니다. แล้วก็มีลูกสะใภ้สองคนค่ะ 우리 그 오르바는 나는 나의 땅으로 돌아가겠습니다 하고 돌아갔고 이 룻은요 끝까지 어머니를 따르겠습니다 하고 어머니를 따라 베들레헴으로 돌아가게 됩니다. ลูกสะใภ้โอลาปานะคะล่ำลาแม่สามีแล้วก็กลับบ้านเกิดของตัวเองส่วนรูทนะคะ ตัดสินใจว่าจะติดตามแม่สามีไปจนถึงที่สุดค่ะ 이 룻은요 이 모압 여인이었으며 이 남편을 잃은 과부였습니다. คือนางรูทนะคะเป็นหญิงชาวโมอับและเป็นแม่ม่ายที่สูญเสียสามีค่ะ 이 당시 이스라엘에서는요 이 남편을 잃은 과부 특히 자녀 없는 이방인 과부는요 그 삶이 너무너무 어려웠습니다. 사회적으로 또 경제적으로 가장 취약한 존재였던 거예요. ในสมัยนั้นนะคะที่อิสราเอลนะคะแม่ม่ายโดยเฉพาะแม่ม่ายต่างชาติที่ไม่มีบุตร ถือว่าเป็นผู้ที่เปราะบางที่สุดทางด้านสังคมและเศรษฐกิจและใช้ชีวิตอย่างยากลำบากค่ะ 이 룻은 어머니를 따라 믿음을 따라 이 가나안으로 갔는데 그런데 남편 없는 그녀에게는요 이 가나안 땅은 아무것도 얻을 수 없는 땅이었습니다. คือนางรูทนะคะตัดสินใจที่จะติดตามแม่สามีไปผู้ซึ่งมีความเชื่อในพระเจ้าใช่ไหมคะแต่ว่าสำหรับเธอซึ่งไม่มีสามีและเป็นม่ายแล้วนะคะ แผ่นดินคานาอันจึงไม่สามารถมอบสิ่งใดมรดกใดให้แก่เธอได้เลยค่ะ 이 룻이 이 가나안으로 가서요 그녀에게 무엇이 유익할 수 있었을까요? คือนางรูทนะคะที่ตัดสินใจตามไปแผ่นดินของพระเจ้าอะค่ะในทางฝ่ายเนื้อหนังเธอจะมีประโยชน์อะไรกับเธอไหมคะ 이 마이미 쌈이 이 쌈이가 없다는 것, 남편이 없다는 것은요 그냥 단순히 배우자가 없다는 뜻이 아닙니다. ก็คือการที่ไม่มีสามีนะคะไม่ได้หมายถึงแค่การไม่มีคู่ครองเท่านั้นค่ะ 이 보호자가 없음을 비롯해서요 사회적 기반이 아무것도 없다는 것을 의미하는 거였습니다. แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ถึงขาดคนปกป้องและการไม่มีรากฐานทางสังคมอีกด้วยค่ะ 이 약속의 땅 가나안, 이 성경에서 말하는 약속의 땅 그곳으로 가면은요 이 상황이 좋아져야 될 것 같은데 그녀는 약속의 땅으로 갔지만 그곳에는 아무것도 없는 그런 곳이었어요. แผ่นดินคานาอันนะคะในพระคัมภีร์หมายถึงดินแดนแห่งพันธสัญญา แต่ในสถานการณ์ของนางรูทนะคะ แม้กระทั่งพระพรที่ทรงสัญญาไว้ ก็เกินเอื้อมสำหรับเธอค่ะ 여러분들은 어떻습니까? แล้วสำหรับทุกคนล่ะคะ 여러분 이런 상황에서 룻과 같은 선택을 할 수 있겠어요? ถ้าทุกคนอยู่ในสถานการณ์เดียวกับนางรูทนะคะทุกคนจะเลือกแบบนางรูทได้ไหมคะ 아니면 오르바와 같은 그런 선택을 하시겠습니까? หรือจะเลือกแบบนางโอลาปาค่ะ 그렇게 어려운 상황에서도요 이 룻은 이렇게 말합니다. ในสถานการณ์ที่นางรูทยากลำบากนะคะ แต่เธอก็พูดแบบนี้ค่ะว่า 어머니의 백성이 나의 백성이 되고 어머니의 하나님이 나의 하나님이 되시리니 ชนชาติของแม่จะเป็นชนชาติของลูก และพระเจ้าของแม่ก็จะเป็นพระเจ้าของลูก 여러분 이 룻이 이렇게 말한 것이요 이 어머니를 사랑해서 어머니만을 사랑해서 한 말일까요? ถ้อยคำของรูทเนี้ยค่ะ นางรูทพูดเพียงเพราะว่ามีความรักต่อแม่สามีเท่านั้นหรือเปล่าคะ 그렇지만은 않을 것입니다. ไม่ได้ใช่เพียงแค่นั้นค่ะ 사실 이 시어머니를 사랑하는 좋아하는 그런 며느리들은요 많지 않습니다. เพราะว่าแท้จริงแล้วโดยปกตินะคะ ลูกสะใภ้ที่รักแม่สามีมากขนาดนั้นเนี่ยไม่ได้มีมากขนาดนั้นค่ะ 이 룻이요 이 가나안 땅으로 베들레헴으로 간 것은 어머니 외에 이 다른 이유가 있었기 때문입니다. การที่รูทติดตามแม่สามีไปยังเบธเลเฮมนั้น ย่อมต้องมีเหตุผลอื่นนอกเหนือจากแม่สามีด้วยค่ะ 그것이 무엇일까요? ทุกคนคิดว่าสิ่งนั้นคืออะไรคะ 그것은 바로 하나님 때문입니다. เป็นเพราะพระเจ้านั่นเองค่ะ 하나님 때문이에요. เพราะพระเจ้าค่ะ 우리도 이 교회에 지금 있는 이유가 있죠. และเหตุผลที่เราอยู่ในคริสตจักรนะคะ ก็มีอยู่ค่ะ 나를 전도해 준 사람, 그 사람 때문에 있는 것일까요? คือเราอยู่ในคริสตจักรเพียงเพราะว่า เพราะคนที่ประกาศข่าวประเสริฐให้แก่เราหรือเปล่าคะ 처음에는 그럴 수 있습니다. ในตอนแรกอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ค่ะ 나를 전도해 주신 분이 고맙고요. 또 그와 함께하는 것이 좋았기 때문일 겁니다. อาจจะเป็นเพราะเรารู้สึกขอบคุณคนที่มาประกาศข่าวประเสริฐให้กับเรา และมีความสุขที่ได้อยู่ร่วมกันกับเขาค่ะ 그런데 사람이 항상 좋을 수만은 없잖아요.
แต่ว่าสำหรับคนเรานะคะไม่สามารถที่จะรู้สึกดีต่อกันเสมอได้ใช่ไหมคะ 내가 좋아서 함께 있던 그 사람도요, 이 나를 실망시킬 때도 있는 겁니다. ถึงแม้ว่าเราจะเคยรู้สึกดีกับเขาแต่เขาก็อาจจะทำให้เราผิดหวังได้เหมือนกันค่ะ 그러면 여러분, 우리가 교회에 있는 이유가 무엇입니까? แล้วเหตุผลที่ทุกคนยังอยู่ในคริสตจักรคืออะไรคะ 교회에 무엇이 있기 때문입니까? คริสตจักรคืออะไรสำหรับทุกคนคะ 바로 하나님 때문이죠. เราอยู่เพราะว่าพระเจ้าใช่ไหมคะ 우리가 이곳 교회에 있는 이유는 바로 하나님 때문입니다. เหตุผลที่เรายังอยู่ในคริสตจักรเป็นเพราะพระเจ้าค่ะ 이 룻도 마찬가지죠. นางรูธก็เช่นกันค่ะ 이 룻도요, 시어머니 나오미를 통해서 하나님을 만났습니다. นางรูธนะคะได้รู้จักพระเจ้าผ่านทางแม่สามีก็คือนาโอมีค่ะ 그런데 이 룻이 뭐라고 고백합니까? แต่ว่านางรูธนะคะสารภาพว่าอะไรคะ 어머니의 하나님이 이제 어머니만의 하나님이 아니라 나의 하나님, 자신의 하나님이라고 말하고 있는 거예요. ชนชาติของแม่จะเป็นชนชาติของลูกและพระเจ้าของแม่ก็จะเป็นพระเจ้าของลูกค่ะ 그래서요, 이 룻은요, 자기가 태어났던 그 땅, 자기가 자랐던 그 고향 땅을 버리고, 그리고 그 땅의 신들을 버리고 하나님이 약속하신 땅, 가나안 땅으로 갈 수 있었던 것입니다. เพราะว่าเธอยอมรับว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าของตนเองด้วยไม่ใช่เป็นพระเจ้าของแม่สามีเท่านั้น ดังนั้นเธอจึงละทิ้งพระแห่งโมอับและละทิ้งแผ่นดินบ้านเกิดที่เธอเติบโตมาค่ะ 할 수 있겠어요? ทุกคนทำแบบนางรูธได้ไหมคะ 근데 룻은 했습니다. แต่ว่านางรูธทำค่ะ 모든 육신적인 것들, 그것들을 뒤로 하고요. 하나님을 따라갔다니 정말 멋집니다. เธอเลือกเดินทางไปยังอิสราเอลซึ่งเป็นดินแดนแห่งพันธสัญญา การที่เธอหันหลังให้กับสิ่งฝ่ายเนื้อหนังทั้งหมดนะคะ แล้วติดตามพระเจ้าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมจริงๆค่ะ 정말 멋있습니다. เป็นเธอทำในสิ่งที่น่ายกย่องค่ะ 그런데 생각해 보면 여기 앉아 계신 우리도 그랬었던 거예요. แต่ว่าถ้าทุกคนลองคิดดูดีๆนะคะ พวกเราเองก็เป็นแบบนางรูธค่ะ 우리도요 룻처럼 하나님 없는 땅에서 태어났었습니다. พวกเราเองก็เคยเกิดมาในแผ่นดินที่ไม่มีพระเจ้าค่ะ 그리고 하나님과 전혀 상관없는 삶을 지금까지 살아왔죠. และเคยใช้ชีวิตทั้งชีวิตโดยไม่มีความสัมพันธ์ใดๆเกี่ยวข้องกับพระเจ้าค่ะ 나도 처음에는요 나를 인도해 주신 분, 그 분의 하나님을 소개받은 겁니다. พวกเราเองก็เช่นกันนะคะ ตอนแรกพระเจ้าก็เป็นเพียงพระเจ้าของผู้ที่มาประกาศให้กับเราค่ะ 누군가는 아빠의 하나님을 소개받았겠죠? บางคนนะคะก็ได้รับการประกาศจากพ่อค่ะ 또 누군가는 친구의 하나님을 소개받았을 겁니다. และบางคนก็ได้รู้จักพระเจ้าผ่านทางเพื่อนค่ะ 이 남편의 하나님, และรู้จักพระเจ้าผ่านทางสามีค่ะ 그리고 또 아는 사람의 하나님을 소개받았던 거예요. เราได้รู้จักกับพระเจ้าจากคนที่ไม่เคยรู้จักเรามาก่อนด้วยค่ะ 그런데요, 이 말씀을 듣는 가운데 하나님이 정말로 살아계시구나, 그리고 그분이 나를 참으로 사랑하셨구나 하는 것을 깨닫게 되었습니다. แต่เมื่อเราได้ฟังพระเจ้านะคะ เราก็ได้ตระหนักถึงการทรงพระชนอยู่จริงของพระเจ้าค่ะ 그리고 예수님의 십자가, 그 보혈의 피가, 그 구원의 은혜가 무엇인지를 깨닫고 이제 하나님의 자녀가 되었어요. และเราก็ได้ตระหนักรู้ถึงความรักบนไม้กางเขนที่พระองค์ทรงช่วยเราให้รอด และพระคุณแห่งพารุหินอันล้ำค่าจนเราได้กลายเป็นบุตรของพระเจ้าค่ะ 이제 하나님이 나의 하나님이 된 겁니다. จนตอนนี้นะคะ พระเจ้าได้กลายเป็นพระเจ้าของเราแล้วค่ะ 그리고 우상을 섬기던 삶, 그 우상의 땅을 벗어나서요, 이제 하나님이 말씀하신 그 백성들과 함께하는 곳, 바로 형제자매님들과 함께하는 곳, 이곳 교회에 있는 것입니다. และเราได้ละทิ้งชีวิตที่เต็มไปด้วยรูปเคารพและแผ่นดินแห่งรูปเคารพมาอยู่ร่วมกับประชากรของพระเจ้าก็คือพี่น้องชายหญิงทั้งหลายในตอนนี้ค่ะ 룻기 1장 17절입니다. นางรูธบทที่1ข้อที่17ค่ะ 어머니께서 죽으시는 곳에서 나도 죽어 거기 장사될 것이라. 만일 내가 죽는 일 외에 어머니와 떠나면 여호와께서 내게 벌을 내리시고 더 내리시기를 원하나이다. แม่ตายที่ไหนลูกจะตายที่นั่น และจะขอให้ฝังลูกไว้ที่นั่นด้วย ขอพระยาเวห์ทรงลงโทษลูก และทรงเพิ่มโทษนั้น ถ้ามีอะไรมาพรากลูกจากแม่นอกจากความตาย 이 룻의 이 말은요, 자기 목숨을 걸고 한 약속입니다. ถ้อยคำของนางรูธนะคะ
มีความหมายถึงคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ด้วยชีวิตของเธอเป็นประกันค่ะ 룻은 지금 감정적으로 어머니가 참 좋아서 그냥 어머니가 좋아서 감정적으로 따르는 것이 아니죠? นางรูธไม่ได้ติดตามนางนาโอมีมาเพียงด้วยความรู้สึกเท่านั้นใช่ไหมคะ 자기 삶 전체를요, 이 하나님 앞에 약속하고 있는 거예요. แต่เธอได้ถวายชีวิตทั้งสิ้นของตนเป็นพันธสัญญาต่อพระเจ้าค่ะ 죽음 외에는 그 어떤 것도 자신은 하나님과 떨어뜨려 놓을 수 없다. 그리고 그 어머니와 떨어뜨려 놓을 수 없다 하고 선언하는 것입니다. และเธอประกาศอย่างมั่นใจว่านอกจากความตายแล้วไม่มีสิ่งใดจะแยกเธอออกไปได้ค่ะ 여러분은 어때요? และทุกคนเป็นอย่างไรคะ 무엇이 우리와 하나님 사이를 갈라놓을 수 있겠습니까? มีอะไรที่จะสามารถทำให้ทุกคนตัดขาดความสัมพันธ์กับพระเจ้าได้ไหมคะ 여러분 1000바트 주면 구원 팔래요? ถ้าให้ 1,000 บาททุกคนจะขายความรอดไหมคะ 능문밭, 10,000 บาทละคะ 능센밭, 100,000 บาท 능란밭 1 ล้านบาท 바꾸지 않죠. ไม่ขายใช่ไหมคะ 이제 무엇과도 바꿀 수 없는 것. 이 어떤 분은요, 이 가장 높은 산, 우리 태국에서 가장 높은 산 어디죠? คือทุกคนคะภูเขาที่สูงที่สุดในประเทศไทยคือที่ไหนคะ 도이 인타논, 이 인타논 산이죠. ดอยอินทนนท์ใช่ไหมคะ 이 인타논 산만한 다이아몬드가 있더라도 내 구원과는 바꾸지 않겠습니다. 이런 말도 들어본 적이 있어요. คือได้ยินว่าถึงแม้ว่าจะมีมีเพชรเท่าภูเขาดอยอินทนนท์ให้แต่ก็จะไม่ยอมขายความรอดค่ะ 여기는 바꿀 수 있는 사람이 있나? มีใครยอมแลกเปลี่ยนความรอดกับเพชรไหมคะ 바꾸지 않는 겁니다. ไม่เปลี่ยนค่ะ 우리도 바로 룻과 같은 삶을 선택한 겁니다. เรานะคะเลือกเหมือนกับนางรูธค่ะ 우리도 룻과 같은 하나님을 선택한 자들인 거예요. พวกเรานะคะเป็นเหมือนนางรูธที่เลือกพระเจ้าค่ะ 이 절망 속에서 이 남편을 잃은 것 같은 절망 속에서도 하나님을 붙들고요. 이 낯선 땅, 낯설지만 하나님을 따라서 나아가는 믿음의 사람들인 것입니다. แม้ว่าจะอยู่ในความสิ้นหวังนะคะ เราก็ยังยึดมั่นในพระเจ้า และแม้อยู่ในที่ที่ไม่คุ้นเคยเราก็ยังมุ่งไปหาพระเจ้าในฐานะผู้ที่มีความเชื่อค่ะ 그런데 이 길은요, 혼자 걷는 길이 아니죠. แต่ว่าเส้นทางที่ไปอะค่ะไม่ได้ไปคนเดียวใช่ไหมคะ 하나님의 이 사람들 믿음의 공동체인 교회와 함께 걸어가는 길인 것입니다. การเดินทางนี้นะคะเราไม่ได้เดินเพียงลำพัง แต่เป็นหนทางที่เราเดินไปพร้อมกับชุมชนแห่งความเชื่อ ซึ่งก็คือคริสตจักรนั่นเองค่ะ 자, 우리 요한복음 12장 26절입니다. ย้อนบทที่ 12 ข้อที่ 26 ค่ะ 사람이 나를 섬기려면 나를 따르라. 나 있는 곳에 나를 섬기는 자도 거기 있으리니. ถ้าใครจะปฏิบัติเราคนนั้นต้องตามเรามา และเราอยู่ที่ไหน ผู้ปฏิบัติของเราจะอยู่ที่นั่นด้วย 예, 말씀하십니다. 나 있는 곳에 나를 섬기는 자도 거기에 있다라고 말씀하세요. เราอยู่ที่ไหนผู้ปฏิบัติของเราจะอยู่ที่นั่นด้วย 여러분, 하나님은 어디에 계십니까? ทุกคนคะพระเจ้าประทับอยู่ที่ไหนคะ 두세 사람이 내 이름으로 모인 그곳에 나도 그들 중에 있느니라 하셨습니다. พระเจ้าตรัสไว้ว่าผู้มีความเชื่อที่ไหนรวมตัวกัน1 2 3 คน พระองค์ก็จะสถิตอยู่ที่นั่นด้วยค่ะ 바로 나 있는 곳에 나를 섬기는 자도 거기 있으리니. 하나님을 섬기는 자들은요, 바로 하나님이 함께 하시는 교회 가운데 있어야 되는 겁니다. เราอยู่ที่ไหนผู้ปฏิบัติของเราจะอยู่ที่นั่นด้วย คือพระเจ้าอยู่ที่ไหนนะคะ เราก็จะอยู่ที่นั่น ซึ่งก็คือคริสตจักรค่ะ 바로 이 교회가요, 하나님이 함께하는 곳입니다. คริสตจักรนะคะเป็นสถานที่ที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยค่ะ 하나님의 복음이 힘있게 전해지는 것이죠. คือที่ที่ข่าวประเสริฐของพระเจ้าถูกประกาศอย่างทรงพลังค่ะ 여러분, 우리 학예 수양회가요, 바로 이 그런 자리인 것입니다. และสัมมนาฤดูร้อนในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นหนึ่งในสถานที่เช่นนั้นค่ะ 우리 전국에 있는 모든 형제 자매님들이 한 곳에 모여 있죠. 하나님도 그곳에 함께 계십니다. พี่น้องทุกคนในประเทศไทยได้มารวมตัวกันในพระนามของพระเจ้า และพระเจ้าก็ทรงสถิตอยู่ร่วมด้วยค่ะ 이 룻이 자기가 있어야 할 자리에 있었던 것처럼 우리도요,
바로 있어야 될 자리 그 자리에 함께 해야 되는 것입니다. เช่นเดียวกับนางรูธที่ตามพระเจ้าไปยังเบธเลเฮมนะคะ เราก็ต้องอยู่กับพระเจ้าติดตามพระเจ้าเหมือนกับนางรูธค่ะ 이 룻이 베들레헴에 돌아왔지만 바로 이 축복이 시작된 것이 아니죠. แม้ว่านางรูธจะตามพระเจ้าไปยังเบธเลเฮมแต่ไม่ได้หมายความว่าพระพรจะมาถึงเธอในทันทีค่ะ 이 가나안 땅에 왔지만 룻의 생활은요 여전히 어렵기만 했습니다. แผ่นดินคานาอันซึ่งไม่มีมรดกทางที่ดินให้แก่เธอนะคะเธอยังใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความยากลำบากอยู่เช่นเดิมค่ะ 그래서 이 가나안에 왔지만 다른 사람의 밭에서 이삭을 줍게 됩니다. ดังนั้นนางรูธนะคะจึงไปคอยเก็บข้าวที่ตกจากทุ่งของผู้อื่นเพื่อให้มีอาหารกินค่ะ 모압 여인 룻이 나오미에게 이르되 나로 밭에 가게 하소서 내가 네게 은혜를 입으면 그를 따라서 이삭을 줍겠나이다. 나오미가 그에게 이르되 내 따라 갈지어다 하매 และรูธชาวโมอับพูดกับนาโอมีว่าขอให้ลูกไปที่ทุ่งนาเพื่อเก็บรวงข้าวตกตามแต่ใครจะมีใจกรุณานาโอมีตอบนางว่าลูกเอ๋ยจงไปเถิด 3절입니다. ข้อที่3ค่ะ 룻이 가서 베는 자를 따라 밭에서 이삭을 줍는데 เธอก็ออกเดินตามหลังคนเกี่ยวเพื่อคอยเก็บข้าวตก 그런데 보니까요. 거기가 보니까 우연히 엘리멜렉의 친족 보아스에게 속한 밭이었던 것입니다. แต่ว่าเธอเผอิญเข้าไปในนาของโบอาดซึ่งเป็นคนตระกูลเดียวกับเอลีเมเลกค่ะ 그 밭은 엘리멜렉의 친척인 보아스의 것이었는데 보아스는요 열심히 이삭을 줍는 이 룻을 보게 되었습니다. ทุ่งนั้นเป็นของโบอาดซึ่งเป็นญาติของเอลีเมเลกโบอาดเห็นนางรูธกำลังเก็บเมล็ดข้าวตกอย่างขยันขันแข็งจึงถามคนใช้ของตนว่า 궁금합니다. เขาสงสัยค่ะ 그래서 보아스가 베는 자들을 거느린 사환에게 물어봤습니다. 이 소녀는 누구냐 물어봅니다. โบอาดนะคะจึงถามคนใช้ของตนว่าหญิงสาวคนนั้นเป็นใคร 이야기해주죠. คนใช้ก็ตอบค่ะ 이는 나오미와 함께 모압 지방에서 돌아온 모압 소녀입니다. 라고 말해줍니다. คนใช้ตอบว่าเธอเป็นหญิงชาวโมอับกลับมาจากดินแดนโมอับพร้อมกับนาโอมี 이 보아스는요 주변의 이야기를 통해서요 이 룻이 남편이 죽은 후에도 시어머니를 잘 모시고 계신다 하는 이야기를 들었습니다. โบอาจได้ยินเรื่องราวจากคนรอบข้างว่านางรูธแม้สามีจะเสียชีวิตแล้วแต่ก็ยังดูแลแม่สามีอย่างดีค่ะ 이 모압에서 오는 것이 쉽지 않은 선택이었을 텐데 정말 어려운 선택을 해서 이 베들레헴에 와서도 어머니를 섬기기 위해서 지금 밖에 나와서 이삭을 줍고 있는 거잖아요. 너무 대단한 거예요. ก็คือโบอาดนะคะนึกว่าการที่ละทิ้งบ้านเกิดของตัวเองมานะคะแถมสามีก็ยังตายแล้วแต่ยังติดตามแม่สามีมาแล้วก็ดูแลแม่สามีอย่างดีแถมยังมาเก็บเมล็ดรวงข้าวตกเพื่อให้มีอาหารการกินอีกก็เลยรู้สึกว่านางรูธยอดเยี่ยมค่ะ 보아스는 말합니다. โบอาดจึงพูดค่ะว่า 하나님께 보호를 받으러 온 너에게 하나님이 온전한 상 주시기를 원한다라고 말하는 거예요. โบอาดพูดว่าขอให้พระเจ้าซึ่งเจ้าเข้ามาพึ่งบารมีของพระองค์นั้นประทานบำเหน็จบริบูรณ์แก่เจ้า 자, 2장 12절입니다. นางรูธบทที่2ข้อที่12ค่ะ 같이 읽습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ ขอพระยาเวห์ทรงตอบแทนการกระทำของเจ้า และขอให้พระยาเวห์พระเจ้าของชนชาติอิสราเอลซึ่งเจ้าเข้ามาพึ่งบารมีของพระองค์นั้น ประทานบำเหน็จบริบูรณ์แก่เจ้า 그리고요, 이 보아스는 이방 여인인 룻에게 은혜로 이 떡도 주고 그리고 자신의 밭에서요 더 많은 이삭을 주울 수 있도록 도와주었습니다. โบอาดนะคะมีใจเมตตาแก่รูธเป็นอย่างมาก ซึ่งเป็นหญิงต่างชาติให้เธอได้กินอาหาร และช่วยให้เธอเก็บเมล็ดข้าวได้มากขึ้นในทุ่งของเขาเองค่ะ 지금까지는 이 두 사람이 서로 어떤 사이인지 모릅니다. คือในตอนนี้นะคะทั้งสองคนนะคะไม่รู้ว่ามีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องอะไรกันค่ะ 자, 우리 조금 더 살펴보겠습니다. เราจะมาพิจารณาดูกันค่ะ 이 룻기 2장 1절입니다. นางรูธบทที่2ข้อที่1ค่ะ 보아스에 대해서 설명하고 있습니다. กำลังอธิบายเกี่ยวกับโบอาดนะคะ
나오미의 남편 엘리멜렉의 친족 중 유력한 자가 있으니 이름은 보아스더라. ฝ่ายนาโอมีนั้นมีญาติข้างสามีคนหนึ่งเป็นคนมีชื่อเสียงและมั่งมีตระกูลเดียวกับเอลีเมเลกชื่อโบอาด 이 보아스는요, 이 라틴어 성경에 그 안에 힘이 있다 이런 뜻을 가지고 있는 이름입니다. ชื่อโบอาดนะคะในพระคัมภีร์ภาษาลาตินหมายถึงมีพลังอยู่ในพระองค์ค่ะ 여러분, 이 보아스는요, 이 예수님의 이 그림자입니다. ทุกคนคะโบอาดนะคะเป็นเงาภาพที่สะท้อนถึงพระเยซูคริสต์ค่ะ 여러분, 구원의 능력은요, 이 사람에게 있는 것이 아니고 구원하는 자에게 있는 것입니다. 그런 의미를 담고 있는 거예요. ชื่อนี้มีความหมายว่าพลังแห่งความรอดไม่ได้อยู่ที่มนุษย์แต่จะอยู่ที่ผู้ทรงช่วยให้รอดค่ะ 이 룻은 좋은 마음을 가지고 있었고 하나님을 믿고 있었지만 하지만 그는요, 이 어려움 가운데서 그녀는 스스로 해결할 수 있는 능력이 아무것도 없는 거예요. คือนางรู้นะคะถึงแม้ว่าจะมีจิตใจที่ดีและเชื่อในพระเจ้านะคะ แต่ด้วยกำลังของนางรู้นะคะไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะ 우리 참 여기서 보면은요, 이 보아스를 처음으로 소개하고 있는데 보아스를 소개하는 것 중에 첫 마디가 엘리멜렉의 친족이다라는 말로 시작되는 거예요. ในนางรู้บทที่2ข้อที่1นะคะกำลังอธิบายเกี่ยวกับโบอาดค่ะแต่ว่ามีคำอยู่คำหนึ่งนะคะก็คือโบอาดเป็นตระกูลเดียวกับเอลิเมเลกค่ะ 여러분 친족은 기업 물을 수 있는 자가 되죠. คือถ้าเป็นญาติกันเนี่ยค่ะจะมีความสามารถที่จะสืบสกุลให้กันได้ใช่ไหมคะ 바로 보아스를 기업 물을 자로 이 성경은 소개하고 있는 거예요. คือพระคัมภีร์กำลังอธิบายให้เรารู้ว่าโบอาดนะคะมีคุณสมบัติที่จะสืบทอดสกุลให้พี่น้องได้ค่ะ 그래서 성경을 룻기를 조금 더 읽어보면은요, 이 보아스도 자기가 기업 물을 자라는 것을 룻의 기업 물을 자가 된다는 것을 깨닫게 됩니다. คือถ้าเราอ่านนางรูธไปเรื่อยๆนะคะจะเห็นได้ว่าโบอาดนะคะเป็นคนที่จะมาสืบสกุลต่อจากครอบครัวของเอลิเมเลกค่ะ 이 바로 보아스는요, 엘리멜렉과 가까운 지간이었기 때문에 그런 거예요. เพราะว่าโบอาดนะคะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดเป็นญาติของเอลิเมเลกนั่นเองค่ะ 친족만 되는 것이 아니라 친척만 되는 것이 아니라 그는 또한 유력한 자였습니다. และโบอาดนะคะไม่ได้เป็นเพียงญาติของเอลิเมเลกเท่านั้นแต่ยังเป็นคนมีชื่อเสียงและมั่งมีด้วยค่ะ 이 유력한 자라는 것은요, 이 이름도 유명하고 그리고 이 부자, 망미, 이 돈도 많은 분이었죠. ก็คือโบอาดนะคะเป็นคนที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นคนมั่งมีก็คือเป็นคนรวยนั่นเองค่ะ 바로 그는요, 사회적으로 존경받고 유능하며 도덕적으로 고결한 인물이었던 것입니다. เมื่อนำสองคำนี้มารวมกันนะคะไม่ได้หมายถึงเพียงแค่คนมั่งมีเท่านั้นแต่หมายถึงเป็นบุคคลที่ได้รับความเคารพในสังคมมีความสามารถและมีศีลธรรมด้วยค่ะ 이 룻은요, 어머니를 따라왔지만 이 먹을 게 없어가지고 이삭을 주스러 왔었잖아요. นางรูธนะคะติดตามแม่สามีมาจนถึงแผ่นดินของพระเจ้าแต่ด้วยความที่ไม่มีอะไรจะกินก็เลยออกมาเก็บรวงข้าวตกอยู่ใช่ไหมคะ 이 먹을 것, 그 끼니까지 걱정할 정도로 어려운 상황이었습니다. ก็คืออยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างยากลำบากมากจนถึงเรื่องอาหารการกินด้วยค่ะ 그런데 이 룻은 뭐라고 합니까? แต่ว่านางรูธจะพูดว่าอย่างไรคะ 어머니 왜 여기로 오자고 했어요? ทำไมแม่ถึงให้ฉันติดตามแม่มา 나를 굶기시려고 했나요? มาเพื่อให้ฉันอดตายที่นี่หรือ 그렇게 말하지 않았죠. นางรูธไม่ได้พูดแบบนี้ค่ะ 룻은 조금도 원망하거나 섭섭해하지 않고 자신의 주어진 상황 안에서 그 처지에서요, 자신이 할 수 있는 일을 찾아서 나갔던 겁니다. นางรูธนะคะไม่ได้บ่นหรือรู้สึกไม่พอใจเลยแม้แต่น้อย เธอกลับพยายามหาสิ่งที่เธอทำได้ในสถานการณ์ที่พบเจอและทำอย่างเต็มที่ที่สุดค่ะ 자신이 할 수 있는 최선을 다하고 있는 거예요. เธอทำอย่างเต็มที่ที่สุดเท่าที่ตัวเองทำได้ค่ะ 그렇게 어머니를 공양하기 위해서 어머니에게 밥을 드리기 위해서요, 이 밭에 나와서 이삭을 줍는데 하필이면 거기가 엘리멜렉의 친족 보아스의 밭이었던 거예요. 유력한 자 보아스의 바로 밭이었던 것입니다. ด้วยความที่นางรู้นะคะ
เคารพแม่สามีมากจึงพยายามที่จะออกมาเก็บข้าวเพื่อให้แม่สามีได้มีข้าวกินใช่ไหมคะแต่ว่าเธอมาที่ทุ่งซึ่งเป็นของโบอาดและโบอาดก็เป็นคนมีชื่อเสียงและมั่งมีและแถมยังเป็นญาติของเอลิเมเลกด้วยค่ะ 이 룻은요, 이 엘리멜렉의 밭에 가서 이삭을 주지 않으면 자기 능력으로는 살아갈 수 없죠. 이 룻의 모습은 신약의 바로 우리와 연결이 됩니다. ก็คือถ้านางรูธนะคะไม่ออกไปหาเอ่อเก็บข้าวนะคะก็จะไม่ได้เจอกับโบอาดใช่ไหมคะคือจริงๆแล้วนางรูธนะคะกำลังบ่งบอกถึงลักษณะของพวกเราในยุคปัจจุบันค่ะ 죄로 인해서 스스로를 구원할 수 없는 존재인 우리를 바로 죄인을 스스로 구원할 수 없는 바로 그런 모습을 나타내고 있는 거죠. คือนางรูธนะคะปรากฏตัวในฐานะคนยากจนที่ไม่มีแรงพอจะดำเนินชีวิตด้วยตัวเองต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากผู้อื่นเหมือนกับเราที่เป็นคนบาปและไม่สามารถช่วยตัวเองให้รอดได้ค่ะ 그리고 보아스는 예수님의 그림자라고 했습니다. และเคยกล่าวไปแล้วนะคะว่าโบอาดนะคะเป็นภาพสะท้อนถึงพระเยซูค่ะ 그에게 그녀에게 은혜를 베푸시는 모습이 나타나는 거예요. เป็นลักษณะของโบอาดนะคะสามารถมอบพระคุณมีใจเมตตากรุณาเหมือนกับพระเยซูค่ะ 결국은요, 이 보아스가 룻과 룻을 아내로 받아들이게 되면서요, 모든 재산을 다 찾게 됩니다. 룻은 모든 재산을 자기 아버지 그리고 남편의 재산을 다 찾게 돼요. และในท้ายที่สุดนะคะโบอาดนะคะก็ได้รับนางรูธมาเป็นภรรยาและนางรูธนะคะก็ได้มรดกที่ควรจะได้กลับคืนมาค่ะ 룻은 원래는요 이방인이었고 가나안 땅에는 아무런 소망도 없는 사람이었지만 보아스를 만남으로 인해서 가나안 땅에 자기의 기업 유산을 만들었죠. ก็คือจริงๆแล้วนางรูธนะคะตอนแรกเป็นคนที่ไม่มีความหวังอะไรเลยในทางด้านเนื้อหนังและไม่มีความหวังอะไรเลยในแผ่นดินคานาอันแต่ด้วยความที่มาเจอกับโบอาดนะคะทำให้เธอได้รับมรดกที่เธอเคยสมควรจะได้กลับคืนมาค่ะ 우리도 원래는 지옥 갈 사람들입니다. 천국에 우리는 아무 유업도 없는 자들, 천국과 아무 관련 없는 자였는데 예수님을 받아들임으로 우리는 천국에 우리의 기업을 두는 자가 된 거예요. คือเมื่อก่อนนะคะเราเคยเป็นคนที่จะต้องตกนรกชั่วนิรันดร์และไม่มีมรดกอะไรอยู่บนสวรรค์เลยแต่เป็นเพราะพระเยซูนะคะมาทรงช่วยเราให้รอดทำให้เรานะคะมีมรดกบนสวรรค์นิรันดร์ค่ะ 이 룻이 보아스한테 은혜를 베푸는 게 아닙니다. 은혜는 능력 있는 쪽에서 주는 겁니다. ก็คือ 은혜는 능력 있는 쪽에서 주는 겁니다. คือพระคุณนะคะจะมอบให้ก็ต่อเมื่อเรามีความสามารถที่จะให้ได้ค่ะ 그리고요, 이 믿음은 그 은혜를 받아들이는 쪽에서 해야 되는 거예요. ส่วนความเชื่อนะคะเป็นปฏิกิริยาที่ฝ่ายผู้รับต้องตอบสนองต่อพระคุณนั้นค่ะ 여러분, 우리 룻이요, 어떻게 보아스의 밭에 갔습니까? 이 룻이 보아스의 밭에 어떻게 갔습니까? ทุกคนคะนางรูธนะคะเข้าไปในนาของโบอาดได้อย่างไรคะ 자, 따라합니다. พูดตามนะคะ 우연히, เผอิญ 우연히. เผอิญ 이 룻은 우연히 이삭을 주스러 나갔는데 도착한 곳이 우연히 보아스의 밭이었던 거예요. ก็คือนางรูธนะคะในสายตาของมนุษย์นะคะคิดว่านางรูธนะคะเผอิญเข้าไปในนาของโบอาดค่ะ 예, 하나님께서는요, 사람은 우연이에요. 사람이 보기에는 다 우연입니다. 그런데 하나님은 다 아실까요? 모르실까요? ในสายตาของคนเราอาจดูเหมือนเป็นเรื่องบังเอิญนะคะแต่ว่าในสายพระเนตรของพระเจ้าอะค่ะทุกสิ่งนี้มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าคะ 하나님은 다 아십니다. พระเจ้าทรงรู้ทุกสถานการณ์ค่ะ 사람은 몰라요. 사람은 모르기 때문에 우연이라고 생각하는 겁니다. เพราะว่ามนุษย์เราไม่รู้ใช่ไหมคะก็เลยคิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญค่ะ 그런데 하나님은요, 다 알고 계십니다. แต่ว่าพระเจ้าทรงรู้ทุกสิ่งค่ะ 그래서 하나님께서는요, 믿음으로 자기가 맡은 일에 최선을 다하는 그런 룻을
하나님은 알고 계셨고 그 룻에게 넘치는 은혜를 더해 주시는 거죠. คือพระเจ้านะคะได้เติมเต็มนางรูธด้วยพระคุณล้นเหลือ เพราะเธอได้ทุ่มเทเต็มที่ในหน้าที่ของตนด้วยความรักที่มีต่อนาโอมีแม่สามีและด้วยความเชื่อในพระยาเวห์ค่ะ 사람 생각에는 우연히 만났는데 하나님은요 계획하신 겁니다. ในสายตาของคนเราอาจดูเหมือนเป็นเรื่องบังเอิญแต่สำหรับพระเจ้านะคะ นี่เป็นสิ่งที่พระองค์ทรงวางแผนเอาไว้แล้วค่ะ 여러분 우리에게 복음을 전해주신 분들 우리 우연히 만났잖아요. คือในตอนที่เราเจอคนที่ประกาศให้กับเราอะค่ะเราก็เจอคิดว่าเราเจอแบบบังเอิญใช่ไหมคะ 우리 우연히 이 말씀을 들었잖아요. เราบังเอิญได้ฟังพระชนะของพระเจ้าค่ะ 근데 우리는 구원을 받고 나면 우연이 아니라 하나님께서 계획하심 가운데 나를 구원하셨구나 하는 것을 알게 되는 거예요. แต่หลังจากได้รับความรอดแล้วอะค่ะเราก็ตระหนักรู้ได้ว่านี่เป็นการวางแผนของพระเจ้าที่ทรงนำให้เรามาได้รับความรอดค่ะ 사람 눈에는 우연인 것 같지만 하나님께서는요 하나님께 순종하고 최선을 다하는 사람에게 넘치는 은혜로 채워주시는 겁니다. ในสายตาของคนเราทุกอย่างอาจดูเหมือนเป็นเรื่องบังเอิญแต่พระเจ้านะคะ จะให้พระคุณมากมายแก่คนที่เชื่อฟังพระองค์และทำอย่างเต็มที่ในสิ่งที่ทำค่ะ 바로의 공주 그 바로의 딸이 목욕하러 나갔다가 우연히 모세를 발견했죠. เช่นเดียวกับที่ลูกสาวของฟาโรห์ออกไปอาบน้ำแล้วบังเอิญพบเด็กน้อยโมเสสค่ะ 그렇게 보이지만 이스라엘을 구원할 지도자를 준비하신 하나님의 손길이었습니다. เราอาจจะดูเหมือนว่าเป็นเรื่องบังเอิญแต่เป็นฝีมือของพระเจ้าที่เตรียมผู้นำเพื่อช่วยอิสราเอลค่ะ 성경에 기록된 왕 중에 아주 악한 왕 아합 왕이 있습니다. ส่วนกษัตริย์อาหับนะคะซึ่งเป็นกษัตริย์ชั่วที่ปรากฏในพระคัมภีร์ค่ะ 한 병사가 우연히 활을 쐈어요. เขาทำสงครามกับอารัมและปลอมตัวเพื่อซ่อนตัวค่ะ 그런데 이 쏜 화살이요, 이 갑옷에 그 사이 갑옷과 갑옷 틈을 맞추어서 아합이 결국은 죽게 됩니다. แต่ลูกธนูที่ยิงโดยทหารคนหนึ่งบังเอิญไปโดนรอยแยกในเกราะของเขาทำให้เขาเสียชีวิตในที่สุดค่ะ 여러분 우연이었을까요? พวกคิดว่านี่เป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าคะ 갑옷 입고 있잖아요. ใส่เกราะอยู่ค่ะ 갑옷을 뚫고 들어간 게 아니라 갑옷과 갑옷 사이를 그 얇은 그 사이를 활살이 정확하게 들어가서 꽂혀서 죽게 되는 거예요. คือธนูนะคะมันไม่ได้เจาะเข้าไปในเกราะแต่มันโดนรอยแยกของเกราะบางๆอะค่ะเข้าไปในเกราะทำให้เสียชีวิตค่ะ 한 사람이 우연히 활을 당기어 이스라엘 왕의 갑옷 솔기를 쏜지라. แต่มีชายคนหนึ่งโก่งธนูยิงสุ่มไปถูกพระราชา แห่งอิสราเอลเข้าระหว่างเกศเกราะและแผ่นบังพระอุระ 결국은요 이 아합 왕이 죽었습니다. และในที่สุดนะคะกษัตริย์อาหับก็เสียชีวิตค่ะ 정말 화살 쏜 사람은 그냥 쐈는데 화살이 정확히 갑옷 그 사이를 틈을 뚫고 들어가서 맞춘 것은 하나님의 섭리였습니다. คือเราเหมือนจะคิดว่าโดนยิงสุ่มไปเป็นเรื่องบังเอิญใช่ไหมคะแต่ว่าแม้ว่าลูกธนูจะถูกยิงโดยมนุษย์ แต่ที่มันพุ่งถูกช่องว่างในเกราะของอาหับอย่างแม่นยำนะคะเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าค่ะ 다윗은요 이 돌을 탁 던졌죠. 근데 운전은 누가 하셨습니까? คือเช่นเดียวกับที่พระเจ้าตอนที่ดาวิดนะคะทำการต่อสู้อะค่ะโยนหินเข้าไปที่โกลิอัตอะค่ะ 이 정확하게 날아가서 운전해가지고요 골리앗 머리에 탁 맞게 하신 분은 하나님이신 거예요. คนที่นำทางให้ก้อนหินที่ดาวิดขว้างไปถูกหน้าผากของโกลิอัตอย่างแม่นยำก็คือพระเจ้าค่ะ 룻은 나오미를 사랑하고 하나님을 선택하고 자신의 할 수 있는 일을 최선을 다하기 위해서 이삭을 주우러 나갔습니다. รูธรักนาโอมีแม่สามีแล้วออกไปเก็บเมล็ดข้าวตกเพื่อทำสิ่งที่เธอทำได้อย่างเต็มที่ค่ะ 그런데 우연히 보아스의 밭에 이르렀어요. แต่บังเอิญไปถึงทุ่งของโบอาดญาติของเอลิเมเลกพอดีค่ะ 여러분 이것은 단순한 우연이 아닙니다. ทุกคนคะเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเพียงความบังเอิญค่ะ 하나님께서 진리를 찾는 자들을 인도하시는 섭리인 거예요. 섭리의 결과인 것입니다. แต่เป็นผลลัพธ์จากพระประสงค์ของพระเจ้าที่นำทางผู้แสวงหาความจริงค่ะ 우리의 눈에는 우연하게 보이는 일도요. 하나님의 섭리 가운데 일어나는 것이라는 것을 기억해야 됩니다. แม้แต่สิ่งที่ดูเหมือนเป็นเรื่องบังเอิญสำหรับเราจริงๆแล้วเกิดขึ้นภายใต้พระประสงค์ของพระเจ้าค่ะ 그리고요. 그러기에 간 것도 놀라운데 그런데
마침 보아스가 루시 이삭 줍는 그때 딴 때도 아니고 그때 보아스가 밭에 나가 보는 거예요. และเอ่อ 마침 보아스가 바로 그때 이 루시 이삭 줍고 있는 그때에 밭에 나가 보게 됩니다. แต่ว่าในตอนที่รูทนะคะไปถึงทุ่งนาของโบอาดนะคะในเวลานั้นเองโบอาดก็มาจากเบธเลเฮมพอดีค่ะ 자, 여기 따라 읽어 봅니다. เราจะพูดตามตรงนี้ด้วยกันนะคะ 마침 ในเวลานั้นเอง 마침 ในเวลานั้นเอง 우연히 마침 정말 그냥 우연한 거 사람의 보기엔 우연인 것 같은데 근데 하나님은 역사를 이끌어가고 계시죠. คำว่าเผอิญกับในเวลานั้นเอง ในสายตามนุษย์ดูเหมือนเป็นเรื่องบังเอิญใช่ไหมคะแต่ว่าสิ่งนี้นะคะเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าที่พระองค์ทรงวางแผนเอาไว้ค่ะ 이렇게요. 이 룻과 보아스는 처음 만나게 됩니다. คือนางรูทนะคะได้เจอกับโบอาดเป็นครั้งแรกแบบนี้ค่ะ 이 놀라운 타이밍은요. 이 성경에 여러 장면에서 나오게 됩니다. จังหวะอันน่าทึ่งนะคะแบบนี้นะคะยังเกิดขึ้นอีกซ้ำๆในเรื่องราวอื่นๆในพระคัมภีร์ด้วยค่ะ 이 겉으로 보기에는 우연한 일처럼 보이는 것도요. 바로 하나님의 섭리 가운데 있다는 것을 우리는 알게 되는 거예요. มองภายนอกหรือมองเผินๆเราอาจจะดูว่าเป็นเรื่องบังเอิญแต่ทุกสิ่งนะคะอยู่ภายใต้พระประสงค์ของพระเจ้าค่ะ 여러분 생각해 봅시다. ทุกคนลองคิดตามนะคะ 만약에 루시 시어머니에게 이삭을 주우러 가겠다고 말하지 않았으면 어떻게 됐을까요? ถ้ารูทไม่ได้บอกแม่สามีว่าจะไปเก็บเมล็ดข้าวตกมันจะเป็นอย่างไรคะ 이 보아스 만날 수 있었을까요? คิดว่าจะได้พบกับโบอาดไหมคะ 나오미가 가지 마라 허락하지 않았다면은 그럼 보아스 만날 수 있었을까요? หรือถ้านางนาโอมีไม่อนุญาตให้นางรูทไปนางรูทจะได้เจอกับโบอาดไหมคะ 이삭을 주스러 나갔는데 우연히 보아스의 밭에 가지 않고 다른 밭에 갔다면 보아스를 만났겠습니까? คือถ้านางรูทนะคะไปเก็บข้าวเมล็ดข้าวตก แต่ไม่ได้บังเอิญไปถึงทุ่งของโบอาดจะได้พบกับโบอาดไหมคะ 이 보아스의 밭에 갔어도 그때 마침 보아스가 안 왔다면 어떻게 보아스를 만났겠어요? ถึงแม้ว่าโบอาดนะคะจะไปเยี่ยมเยียนที่ทุ่งนาของตัวเอง แต่ถ้าไม่ได้ไปในเวลานั้นทันทีที่นางรูทอยู่อะค่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ 이 보아스를 만나게 되고 그리고 두 사람이요 결혼하기 전까지 룻은 이 모든 일들을 지내면서도 알지 못했을 거예요. 그냥 우연이라고만 생각했을 겁니다. ก็คือถ้าโบอาดนะคะไม่ได้ไปในเวลานั้น ก็จะไม่ได้แต่งงานกับนางรูทแล้วก็จะไม่ได้รู้ว่าทั้งคู่นะคะมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันที่สามารถสืบสกุลพี่น้องต่อไปได้ค่ะ 여러분 하나님께서는요 참으로 우리 그리스도인들이 우리 사람들이 참으로 올바른 선택을 했을 때 우리가 올바른 선택을 했을 때 하나님이 온전한 보상으로 갚아주십니다. ในตอนที่เรานะคะเลือกในทางที่ถูกต้องนะคะ พระเจ้าก็จะทรงตอบแทนในสิ่งที่เราทำค่ะ 근데 여러분 기억하십시오. แต่ทุกคนมีสิ่งที่ต้องจดจำเอาไว้ค่ะ 루시 어머니를 따라간 것은 어떤 육신적인 보상을 받고 싶어서 따라갔던 게 아니에요. การที่รู้เลือกติดตามแม่สามีมานะคะไม่ได้เป็นเพราะว่าเธอจะได้ประโยชน์อะไรในทางด้านเนื้อหนังร่างกายเลยนะคะ 하나님을 바라보고 나간 거예요. เธอเลือกติดตามมาเพราะว่าเธอมองดูที่พระเจ้าค่ะ 여러분 우리가 하나님을 바라보고 나아가면 하나님께서 합당한 은혜로 우리와 함께 하시는 겁니다. ถ้าเรามองดูที่มุ่งสู่พระเจ้าอย่างถูกต้องนะคะ เวลาเลือกก้าวเดินออกไปที่ไหนสักแห่งอะค่ะพระเจ้านะคะจะนำเราไปในทางที่ถูกต้องค่ะ 하나님은 다 알고 계시죠. เพราะว่าพระเจ้าทรงรู้ทุกอย่างค่ะ 우리가 하나님을 따라갈 때 우리가 따르는 동기가 무엇인지 하나님은 다 알고 계십니다. ไม่ว่าเราจะเลือกไปที่ไหนทำอะไรนะคะ พระเจ้าทรงรู้ทุกอย่างค่ะ 내가 하나님을 따라가면은 육신적으로 얻는 게 많다. 내가 하나님을 따라가면은 참으로 하나님께서 나를 구원하여 주시고 우리 가족들을 구원하여 주시고 참으로 천국의 복을 주실 거다. 내가 무엇을 바라보고 가는지 하나님은 다 알고 계시는 거예요. คือเราเลือกที่จะติดตามพระเจ้าเนี่ยค่ะเป็นเพราะอะไรมีเหตุผลอะไร เป็นเพราะว่าเราอยากให้ครอบครัวได้รับความรอด หรือเป็นเราหวังอะไรจากพระองค์นะคะ พระองค์ทรงรู้หมดค่ะ 그런데요, 이 세상에는 이 100%는 없어요.
언제든지 이 두 가지 마음이 우리는 이 공존할 수 있습니다. แต่ว่าบนโลกเราค่ะมันไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ 100% ใช่ไหมคะบางทีเราอาจจะมีความหวังต่อพระเจ้าอยู่ทั้งสองอย่างก็ได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นทางด้านเนื้อหนังร่างกายหรือทางด้านจิตวิญญาณ 그런데 우리의 믿음이 우리의 사랑이요 이 진실할 수 있도록 그 동기가 진실한 동기가 될 수 있도록 이 하나님께 기도하고 나아가는 것이 필요한 거예요. แต่ว่าเราจะต้องอธิษฐานนะคะให้เรามีแรงจูงใจของความเชื่อที่แท้จริงก็คือความรักและความเชื่อค่ะ 자, 우리 룻기 4장 10절입니다. เราจะดูในนางรูธบทที่ 4장 10절입니다. 4ข้อที่บทที่4ข้อที่10ค่ะ 또 말론의 아내 모압 여인 룻을 사서 나의 아내로 취하고 이 보아스의 말이에요. ทั้งรูธชาวโมอับแม่ไม้ของมาโลนข้าพเจ้าก็จะได้มาเป็นภรรยาของข้าพเจ้า อันนี้โบอาดเป็นคนพูดนะคะ 이 보아스와 그리고 이 룻이 이제 결혼을 하게 됩니다. ก็คือในท้ายที่สุดนะคะโบอาดกับนางรูธก็ได้แต่งงานกันค่ะ 여기서 보면은 이 룻을 산다라고 돼 있죠. 이 산다는 것이 인신매매하는 거 아닙니다. คือการที่บอกว่าได้มาเป็นภรรยาได้นางรูธมาเป็นภรรยาค่ะ ไม่ได้หมายความว่าเป็นการซื้อขายมนุษย์อะไรแบบนี้นะคะ 잃어버린 그런 기업 그런 것들을 다시 찾아주겠다는 거예요. แต่หมายถึงการช่วยให้นางรูธได้รับมรดกที่สูญเสียไปเพราะสามีของนางเสียชีวิตโดยไม่มีบุตรค่ะ 우리 예수님께서도요 우리를 피로 사주셨습니다. เราก็เหมือนกันค่ะเราถูกซื้อด้วยพระโลหิตของพระเยซูค่ะ 이 기업 물을 자 고엘이라는 말이 성경에는 구속이라는 단어로 이렇게 번역이 돼 있는 곳이 많아요. ก็คือในพระคัมภีร์นะคะมีเขียนไว้ว่าไถ่ 바로 고엘 기업 물을 자는 타이 구속이라는 말로 번역이 돼 있는 곳이 많습니다. คำว่าโกเอลนะคะแปลได้อีกว่าก็คือคำว่าไถ่ค่ะ 그래서요 구속이라는 말은 값을 주고 샀다라는 뜻이죠. คำว่าไถ่นะคะก็คือซื้อและไถ่มาค่ะ 하나님도 우리의 구속자이고 하나님은 우리의 구속자이십니다. และพระเจ้านะคะเป็นผู้ไถ่ค่ะ 그리고 예수님께서도요 바로 구속자이신 거예요. และพระเยซูก็เป็นผู้ไถ่ของเราค่ะ 그리고 구속받은 자는 이제 하나님의 자녀가 되어서 하나님의 기업에 참여하는 자, 곧 하나님의 후사가 되는 것입니다. เมื่อเราได้รับการไถ่แล้วและเราเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว เราก็ได้เป็นทายาทของพระเจ้าค่ะ 자, 그렇게 쓰여 있죠. เพราะมีเขียนไว้ในพระวจนะนะคะ 자녀이면 또한 후사, 곧 하나님의 후사라고 기록되어 있습니다. พระคัมภีร์มีบันทึกไว้ว่า และถ้าเราเป็นลูกแล้วเราก็เป็นทายาทคือเป็นทายาทของพระเจ้า 우리도 이제 하나님의 기업에 참여할 수 있는 자가 된 거예요. เราเป็นคนนะคะที่มีส่วนร่วมในการรับมรดกของพระเจ้าค่ะ 이 룻기는요, 이 단순한 역사적인 기록이 아니라 예수 그리스도의 구속의 사역을 예표하는 그런 복음적인 이야기입니다. คือเรื่องราวของนางรูธนะคะไม่ได้เป็นเพียงแค่บันทึกประวัติศาสตร์เท่านั้น แต่เป็นเรื่องราวที่มีความหมายเชิงข่าวประเสริฐบ่งชี้ให้เห็นถึงการไถ่บาปของพระเยซูคริสต์ค่ะ 이제 룻이 보아스와 결혼하게 됐죠? และโบอาดกับนางรูธนะคะก็ได้แต่งงานกันค่ะ 자, 이 성경에요. 성경에 이들의 관계가 기록이 되어 있습니다. และในพระคัมภีร์นะคะก็ได้บันทึกเกี่ยวกับสายตระกูลหรือความสัมพันธ์ของทั้งคู่เอาไว้ค่ะ 여러분 보아스의 혹시 아빠 엄마 누군지 아세요? ทุกคนรู้ไหมคะว่าพ่อของโบอาดคือใคร 아는 이름 있나 보세요. 바로 아는 이름이 있나 보세요. คือชื่ออะไรลองดูนะคะ 여기 보아스의 엄마가 누구예요? มารดาของโบอาดคือใครคะ 라합이에요. ราหับค่ะ 여러분 우리 라합은요 이방인이었지만 모든 이스라엘 사람들보다 더 큰 믿음을 갖고 있었던 거 기억나시죠? ยังจำราหับได้ไหมคะถึงแม้ว่าจะเป็นหญิงต่างชาติ แต่ว่าเป็นผู้ที่มีความเชื่ออย่างยิ่งใหญ่ต่อพระเจ้าค่ะ 룻이 어때요? แล้วนางรูธล่ะคะ 이방인 여자였지만 이스라엘 사람들은 육신적인 어려움 때문에 이스라엘 땅을 떠나고 있었던 시절에
하나님을 찾아서 이스라엘 땅으로 갔던 믿음의 여인입니다. คือนางรูธนะคะก็เป็นหญิงต่างชาติ แต่ว่าเป็นคนที่มีความเชื่ออย่างมั่นคงต่อพระเจ้าค่ะ 정말 두 분 다 굉장한 분들이죠. คือทั้งคู่นะคะเป็นผู้ที่ยอดเยี่ยมค่ะ 자, 화면을 보세요. 화면을 보세요. เราจะดูที่หน้าจอนะคะ 그리고 이들을 통해서요, 자식들이 납니다. และทั้งคู่นะคะก็ได้มีบุตรค่ะ 룻의 자녀의 자녀의 자녀가 우리가 성경 강연회 때 많이 배웠던 다윗 왕인 거예요. บุตรสายตระกูลของนางรูธนะคะ มีออกมาเรื่อยๆ และเป็นคนที่เรารู้จักกันดีอยู่ 여러분, ชื่อหนึ่งค่ะ 보아스가 어디 살고 있었는지 기억나세요? 이 나오미가 살았던 동네 이름 기억나세요? ยังจำสถานที่ที่โบอาดกับนาโอมีอาศัยอยู่ได้ไหมคะ 베들레헴이죠? เบธเลเฮมค่ะ 다윗의 자손으로 누가 이 땅에 오십니까? แล้วลูกหลานของดาวิดที่ออกมาคือใครคะ 예수님이 오신 거예요. พระเยซูค่ะ 여러분, 이 룻은요, 이방인 여인이었지만 참으로 진실된 믿음으로 그리고 진실된 헌신으로요, 가장 아름다운 이름을 갖게 된 거예요. คือถึงแม้ว่านางรูธจะเป็นหญิงต่างชาตินะคะ แต่ด้วยความเชื่อของเธอที่มีความมั่นคงและซื่อสัตย์และจริงใจนะคะ และการถวายตัวของเธอนะคะทำให้นางรูธนะคะเป็นชื่อที่มีความงดงามมากที่สุดค่ะ 여러분, 우리 또 살아가다 보면요, 룻처럼 인생의 기근을 만날 수 있습니다. 어려움들을 만날 수 있습니다. ในการใช้ชีวิตของเราอะค่ะ เราอาจจะเจอความยากลำบากหรือความกันดารเหมือนกับนางรูธก็ได้ค่ะ 우리는요, 이 롯처럼 혹은 오르바처럼 힘들 때 주님을 떠나는 것이 아니라 롯처럼 나오미를 따르기로 결심해야 되는 거예요. ถึงแม้ว่าเราจะเจอกับความยากลำบากนะคะ แต่อยากให้ทุกคนนะคะ ตัดสินใจเหมือนนางรูธที่ตัดสินใจติดตามแม่สามีของตัวเองไป เป็นผู้ที่มีความเชื่อในพระเจ้าค่ะ 여러분, 다른 사람의 일은 쉽게 보입니다. 당연히 하나님을 선택해야지 이렇게 생각이 되는데요. 자기에게 이런 일이 생기면 하나님을 떠나야지 해결되나? 이런 고민을 할 때가 있어요. ก็คือบางคนนะคะ อาจจะพูดได้ง่ายเลยค่ะว่า ถ้าเจอความยากลำบากแน่นอนฉันเลือกพระเจ้าอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าหากไปเจอสถานการณ์นั้นจริงๆอะค่ะอาจจะมีความกังวลก็ได้ ฉันจะละทิ้งพระเจ้าดีไหม 여러분, 우리도요, 진짜 룻과 같은 선택을 했으면 좋겠습니다. แต่หวังว่าทุกคนจะเลือกเหมือนนางรูธนะคะ 그리고 룻과 같은 축복을 모두 다 누리셨으면 좋겠습니다. และก็อยากให้ทุกคนนะคะ ได้กลายเป็นเหมือนนางรูธที่ได้รับพระพรอันล้นเหลือจากพระเจ้าค่ะ 네, 룻기는 여기까지 하고요. 오늘 말씀도 여기서 마치겠습니다. เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องนางรูธถึงเพียงเท่านี้และสำหรับพระเจ้าในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ 감사합니다. ขอบคุณค่ะ